วัสดีค่ะพี่น้องวันนี้10 กรกฎาคม2565มาเลาะเบิ่งเฮ็ดปวกข้างหัวค่ะพี่น้องอยู่ในสวนอยู่ในบ้านนี่แหละจ้ะมันเคยออกค่ะออกอีหลีค่ะพี่น้องมาดูอยากบานๆจักหน่อยค่ะมาเบิ่งเนาะนี่ค่ะมุ่งเพิ่นเคยออกค่ะพี่น้องนี่เดี๋ยวสิเลาะไปดูหลายๆที่แต่ตอนนี้ดูแค่นี้ก่อนเนาะอาจจะออกอีกเดี๋ยวจะไปเลาะดูอีกที่อื่นยุงก็หลายค่ะพี่น้องมาเก็บบัดนี้งามๆเลยเนี่ยปวกตาบสิตัดตีนมันบัดนี้พี่น้องเอ้ยพี่น้องดอกงามเก็บค่ะบัดนี้ตัดตีนเพิ่นละ
ทือกระตีนขาดก็มีค่ะเพราะว่าเพิ่นอยากบานๆละนี่พี่น้องจุ่มนี้ก็6-7 ดอกส่วนมากตีนเพิ่นบ่อยากได้ละตัดไว้ตรงนี้แหละให้เพิ่นเป็นสปอร์นี่2 จุ่ม1 2 3 4 5 6 7 8 9 ดอกค่ะจุ่มนี่จุ่มนี่ก็ประมาณนี้จ้ะเก็บใส่กระตาบัดนี้เนี่ยประมาณเนี้ย
อืมโอ้กำลังขึ้นพี่น้องนี่เกือบเหยียบกำลังขึ้นอืมจุ่มนี้เบิ้งมานี่จุ่มเนี่ยนะคะเดี๋ยวสิปาดตีนบัดนี้เนี่ยทางเนี้ยก็ยังอยู่ทางนู้นเดี๋ยวปาดตีนจุ่มนี่กันเด้อพี่น้องเด้อเก็บค่ะพี่น้องตัดตีนแล้วตอนตัดตีนมันสีนานไม่ได้เอาให้ดูนั่งตัดตีนไปเลยให้มันลงเป็นสปอร์อยู่ในนี่แหละปีหน้ามันก็ออกอีกพี่น้องดอกนี้เนาะในนี้ซาวกว่าดอกนี่จุ่มนี่ตัดตีนแล้วก็ใส่กระตาเลยนี่2 ดอกโอ้ยยุงกันหลายพี่น้องเอ้ยยากันยุงมดเป็นซองละยุงเยอะตรงนี้2 ดอกงามๆนี่ตัดตีนเพื่อแล้วก็เสียใส่กระตาละค่ะพี่น้องมาพี่น้องเอาจุ่มนี้แบบนี้10 กว่าดอก
สิตัดตีนเพื่อนนะพี่น้องบัดนี้ จะตัดตีนเพื่อนโกนจุ่มนี้ดอกงามๆค่ะพี่น้องใส่กระตาบัดนี้ดอกสวยๆเนี่ยจุ่มนี้ก็10 กว่าดอกเก็บใส่กระตา3 วันติดแล้วเก็บเห็ดละโงกเห็ดละโงกผัดว่าเห็ดปวกพี่น้องเว้าพิษดูข้างหัวเนี่ยแหละค่ะมันเคยออกอันนี้พะเลินเดียวพะลานเดียวเด้อแต่ว่ามันจะเป็นประมาณ4 5 6 จุ่มละ10 20 ดอก2 3 ดอกไก่สิเต็มกระตาหน่อยกรอยใจยายตุ้มแล้วบัดนี้หาเพลินนี่แล้วก็สิลองไปเลาะเบิ่งอีกมันสิออกอีกบ่หม่องอื่นหม่องมันเคยออก4 ไร่หลังบ้านยังไม่ได้ไปดูค่ะอันนี้เลาะข้างหัวก่อนข้างหัวนะคะประมาณนี้นี่แถวนี้ก็ปีกายนี่ก็ได้กระต้านึงค่ะพี่น้องนี่ยังบ่ออกปีนี้หรือออกไปแล้วก็บ่จักเพราะว่า4-5 มื้อมาเลาะเธอนึงอันนี้บ่เห็นแปลว่าเพิ่นออกไปแล้วเน่าไปแล้วหรือเพิ่นยังบ่ออกกับบ่รู้บ่เห็นค่ะพี่น้องเดี๋ยวจะไปเลาะมองใหม่นี่แถวนี้แหละค่ะปีกายนี่ออกเต็มพลานนี่เป็นกระตาเป็นขุปีนี้บ่เห็นจักว่าลอยออกไปแล้วกับบ่จักพี่น้องน่าจะเป็นไข่ไก่ป่ามันเจอเห็ดดินดอกงามๆอุ้ยงามขนาดพี่น้องมาเจอจริงๆอันนี้อยู่ท้ายสวนนะพี่น้องเอ้ยอยู่ท้ายที่มันจะเป็นป่า4 ไร่เจอจริงๆมีแต่ดอกงามๆเลยพี่น้องเก็บแบบนี้ยังไงเนาะดอกเรียกสิเก็บกองไว้แล้วจะตัดตีนทีเดียวพี่น้องตรงนี้2 ดอกกำลังขึ้นเดี๋ยวจะตัดตีนทีเดียวเลยอันนี้ทำไมมันอยู่ตรงบนได้หากเพื่อนอันนี้ตีนขาดโอ้ขาต่อไม้อันนี้
2 ดอก สิตัดตีนได้บัดนี้พี่น้อง ตัดตีนแล้วก็ใส่กระตาเนี่ยพี่น้องเลาะมาหลังสวน4 ไร่จงไว้เป็นป่าเนาะเพื่อจะก็เป็นป่าเห็ดปวกแล้วก็ปลูกผักหวานแล้วก็เลี้ยงหอยทากค่ะเลาะมาดูเพื่อนก็ออกอีหลีเด้อค่ะพี่น้องตัดตีนละสิได้เก็บเพื่อนในบัดนี่มีแต่ดอกงามๆนะคะแสดงว่าออกมื้อเช้านี้เด้อจุ่มนี่ตัดตีนแล้วพี่น้องดอกพอดีแกงอยากบานจักน้อยแต่บ่เปื่อยเพราะเมื่อคืนนี่ฝนบ่ตกน่าจะออกเมื่อเช้านี้เด้อชุดนี้นี่งามนี่งามค่ะพี่น้องใครสิเต็มกระตาน้อยเลยได้จุ่มเดียวได้นี่ค่ะจุ่มนี้แหละแต่มันอยู่คนละฝั่งต้นไม้ตัดตีนเพื่อแล้วก็เก็บใส่กระตานะคะอันนี้กำลังขึ้นจุ่มนี้นี่ค่ะดอกจุปุจุปุยจุปุจุปุยเนี่ยเพิ่งกำลังขึ้นสิขึ้นก็มีน้อยๆนี่แบบนี้อันนี้ก็ไปเฮ็ดสปอร์เพื่อซะเนี่ยจุ่มนี่ประมาณ20 กว่าดอกค่ะพี่น้องเดี๋ยวสิไปเลาะเบิ่งอีกสิมีโบนี่ใกล้สิเต็มกระตาน้อยแล้วพี่น้องย่างมา4 5 9นี่แหละกำลังออกดอกจุปุจุปุยเนี่ยกำลังออกพี่น้องโอ้ยงามย่างมา4 5 9ใกล้ๆกันนี่แหละค่ะกำลังจะออกดอกงามเลยเนี่ยดอกซ้ำนี่เพื่อนพวมสีออกพี่น้องนี่โอ้ยมดตะน้อยกัดเจ็บเทดื้อนี่4 8 9 10 11 12กำลังสิออกพี่น้อง
13 14 15 16 ดอกนี่ตรงนี้16 ดอกพี่น้องตัดตีนเพิ่นก่อนบัดนี้ตัดตีนละพี่น้องโอ้ยมีแต่ดอกงามๆด้วยชุดนี้สวยๆเลยจ้ะใส่กระตาไปเลยพี่น้องไปต่อค่ะเดินมาอีกประมาณ19ค่ะพี่น้องจักดอกจุ่มนี่1 2 3 4 5 6 7 8 9ดอกโอ้มีแต่ดอกงามๆเด้อพี่น้องเด้อกองเพิ่นไว้ก่อนแล้วจังสิโคตรตีนเพิ่นเธอเดียวให้เพิ่นเป็นสปอร์ไว้ปีหน้าก็ออกอีกอันนี้ติดโตไม้ออกยากจังน้อย3นี่แต่ดอกงามๆ4โอ้ยตีนเพิ่นขาดตัวนี้ก็ติดโต5 6ขาดตีนเพิ่น7 8 9 ดอกค่ะพี่น้องตรงนี้สิตัดตีนเพิ่นเด้อบัดนี้เด้อ9 ดอกสวยๆค่ะตรงนี้ตัดตีนเพิ่นเร็วใส่กระตางามๆเลยค่ะพี่น้องเอาย่างเบิ่งโตอีกหนูสิมีอีกโบอยู่ท้ายสวนนะพี่น้องเจอดอกงามแสดงว่าเพิ่งออกมื้อเช้านี่เดี๋ยวจะเลาะดูอีกนี่ห้วนรดน้ำอยู่ตรงนี้พี่น้องนี่เขตท้ายสวนตัวเองนะคะ4 ไร่โอ้ยมีแหงหาเดินมาอีกประมาณ29ค่ะพี่น้องก็มาเจอแบบนี้นี่บกไกลกันกับเมื่อกี้นี่ค่ะเจอแบบนี้ค่ะนี่ค่ะเนี่ยฝูงเนี่ยตรงโน้นสิเก็บได้ค่ะบาทนี่เห็นแบบนี้หายเหนื่อยเลยพี่น้องเดี๋ยวสิเก็บหมดทุกดอกเลยจากสิมานั่งขูดตีนเพื่อนเด้อพี่น้องเด้อมาค่ะเก็บเห็ดปวกนำกัน
องไว้ตรงนี้ก่อนเดี๋ยวค่อยมาตัดตีนพี่น้องเอาทั้งนี้5 ดอกเอามารวมไว้ตรงนี้5 ดอกนี่1 ดอกอันนี้ตุ้มๆอุ้ยเนี่ยงามตรงนี้เท่าไหร่1 2 3 5ตรงนี้ก็5เอา6รวมกันไว้เดี๋ยวตัดตีนทีเดียวเอาให้เป็นสปอร์ตซะโอ้นี่ดอกแบบนี้เอาไปผัดแซ่บตรงนี้จักดอกนี่ดอกนี่งามสวยจริงๆตรงนี้กี่ดอกแล้วเดี๋ยวค่อยตัดตีนพี่น้องมาเอาดอกจุ่มปุ้ยบัดนี้ก็เป็นลูกปืนเลยพี่น้องเนี่ย3 4 5 6 7 8ตรงนี้งามๆกองรวมกันไว้ก่อนจุ่มสุดท้ายบัดนี้อุ้ยยังบทสุดท้ายได้ผูยังผูอีกว่าจะสุดท้ายแล้วยังไม่สุดท้ายหรอกค่ะโอ้ยโชคดีมื้อนี้หาเห็ดในที่ของตัวเองมันเคยออกค่ะพี่น้องติปิจอนบ่ออกได้มองนี่หรือมันออกแต่มาบ่ถึกช่วงกับประจักมาเลาะเบิ่งมื้อนี้อาจสิโชคดีโอ้ตรงนี้อีกดอกตุ่มๆโอ้เดี๋ยวเด้อไปถ่ายให้เบิ่งไกลๆก่อนจุ่มสุดท้ายของฝูงนี้1 2 3 4 5 6 7จุปุ้ยสาวซ้ำน้อยสลิกสาวแล้วนี่ตีนเพิ่นก็ขาดเบิดเอานี่บัดนี้สิตัดตีนเพิ่นแล้วบัดนี้พี่น้องเอ้ยน่าสิหมดแล้วล่ะเนาะสิตัดตีนเพิ่นบัดนี้บ่ได้ถ่ายให้เบิ่งเด้อตอนตัดตีนเด้อมันสิผึ่งกับอีกตัวผู้ได้พี่น้องเอ้ย100 กว่าดอก200เพิ่นน่ะมันนี่